สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์กันนะคะ เปลี่ยนหน้าสดๆแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ ปลูกผิวด้วยสเปรย์น้ำแรกกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์แล้วก็พวกพรามเมอร์ลงไปเลยนะ ลุคเนี้ยแบมจะไม่ใช้ฟาวเดชั่นที่เป็นสูตรแมตต์มากนะ เพราะว่าสาวเกาหลีเนี่ยเขาเน้นผิวโกลว์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เก็บรอยหมองคล้ำนะคะใต้ตาด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะลุคนี้เราจะยังไม่ทาแป้งนะคะเพราะว่าตาเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างเยอะค่ะเผื่อถ้าเราพลาดตรงไหนจะได้เอาฟาวเดชั่นเก็บได้ทีหลังค่ะ wow. โดยแบมใช้เนกเก็ตทีนะคะสีโซสนะคะสีที่3นะทาไปทั่วเปลือกตาเลยแล้วก็เขียนอายไลเนอร์ทั้งข้างบนและข้างล่างเส้นหนาๆแบบนี้เลยนะคะมาต่อกันที่งานคิ้วนะคะโดยลุคนี้นะคิ้วของเราจะต้องตั้งมากๆเลยแบมก็เลยจะใช้เป็นกาวติดขนตานะคะทากับสปูรี่แล้วก็มาปัดขนคิ้วขึ้นแบบนี้เลยนะคะถ้าใครมีบราวน์โซฟก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะมันก็จะมีบางส่วนนะคะที่ไหลลงมาเลอะใต้ตาเพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยนะคะแบมเลยยังไม่ให้ทาแป้งไว้ก่อนเนาะแล้วก็ใช้ฟาวเดชั่นเก็บรายละเอียดแล้วก็มาต่อกันที่ครีมบลัชเลยค่ะโดยเราจะทาให้สูงกว่าแก้มจริงของเรานิดนึงนะคะจากนั้นก็มาเซตแป้งกันได้เลยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติสาวเกาหลีเขาจะแทบไม่คอนทัวร์หน้าเลยนะแต่เพราะว่าเนี่ยลิซ่าเขาไปขึ้นปกของ Vogue Japan นะคะด้วยความสายแฟร์เนาะก็ต้องมีการคอนทัวร์หน้านิดนึงนะคะอันนี้มันก็จะคอนทัวร์กรอบหน้านะคะแล้วก็มีการปัดแก้มให้มันดูระเรื่อมากขึ้นด้วยเทียบไปดู2ข้างแบบนี้เลยนะคะจากนั้นก็มาคอนทัวร์จมูกด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่มีดั้งแบบลิซ่าเนาะเราก็ต้องสร้างเงาเองค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาปัดไฮไลท์แล้วก็ดัดขนตากันค่ะโดยวันนี้แบมมีทริคแต่ขนตาง่ายๆมาฝากกันด้วยนะคะเพื่อนๆเราค่อยๆหักข้อมือขึ้นนะคะตามในคลิปแบบนี้เลยนะคะทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นข้อแตกต่างเลยค่ะว่าขนตาของเพื่อนๆเนี่ยจะงอนแล้วก็เปิดตาได้ดีมากๆเลยนะคะจากนั้นเราก็มาปัดขนตากันเลยค่ะแบมก็จะมาคอมพลีทลุคทั้งหมดนะคะด้วยลิป JL 33สี Coco Dash ของทาง Jealousy เลยนะต้องบอกเลยนะคะว่าลิปของเขาเนี่ยติดทนแล้วก็ติดแน่นมากๆเพราะว่ามีนวัตกรรมการล็อกเม็ดสีจากประเทศญี่ปุ่นได้มาตรฐานระดับส่งออกแล้วก็ไม่ทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะเป็นไงล่ะคะทาแบบออมเบรก็สวยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจะมาลองทาแบบฟูลลิปให้ทุกคนดูเม็ดสีชัดๆนะคะและนี่คือ complete look ของลิซ่าที่ไปขึ้นปก Vogue Japan มานะเอาเป็นว่าถ้าใครกำลังมองหาลิปจิ้มสุ่มที่กันน้ำกันเหงื่อติดทนสุดๆแบบแนะนำ Jealousy จริงๆเลยนะคะแบมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ท้ายคลิปนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอันยองค่ะ